นะครับก็เป็น EP ที่2แล้วสำหรับการประกอบคอมโดยลูกค้านะครับที่ไว้วางใจให้เราได้เลือกนะครับซึ่งวันนี้มาในงบประมาณ 40,000 นิดๆถึงเกือบ 50,000 ครับไม่นิดแล้วใช้ทำอะไรบ้างครับต้องถามก่อนเล่นเกมครับเล่นเกมอย่างเดียวใช่ไหมครับเล่นเกมไม่ทำอย่างอื่นเลยโอเคครับซึ่งเล่นเกมอย่างเดียวเดี๋ยวสเปคนะครับเราจะขึ้นไว้ที่ท้ายคลิปเลยนะครับแล้ววันนี้ก็มาในโทนของสีดำขาวแดงนะครับซึ่งขาวไม่ใช่สีหลักนะครับเป็นสีที่เอามาตัดจากสายถักนะครับแล้วสีแดงก็จะเป็นสีของเมนบอร์ดที่มาตัดนิดๆหน่อยๆนะครับแต่สีหลักเนี่ยจะเป็นในสีดำครับแล้วก็เป็นแนวทางด้วยนะครับสำหรับคนที่ build case ที่ไม่อยากได้ full tower mid tower นะครับซึ่งตัวนี้ก็เป็นเคส micro ATX ซึ่งเราได้รีวิวกันไปแล้วแต่ตอนที่เรารีวิวไปจะเป็นในสีของสีขาวนะครับก็ลองดูกันนะครับวันนี้ขอบคุณ MSI Thailand นะครับสำหรับของบันเดิลนะครับตุ๊กตา MSI นะรักษาดีๆนะครับไม่มีขายนะครับส่วนของ Corsair เนี่ยต้องรอดูนะครับว่าเฮียเป็ดเนี่ยจะส่งอะไรให้นะครับก็ลองดูครับอย่าลืมส่งที่อยู่ให้เฮียเป็ดนะครับเดี๋ยวจะมีของแถมตามไปนะครับก็วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมนะครับใครที่อยากให้เราประกอบคอมนะครับใครที่อยากให้เราบิวขึ้นมาแบบนี้เนี่ยมีงบประมาณเท่าไหร่อะไรยังไงทักมาที่เราได้วันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ